วัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผมวรวุฒิพนมกาญจนาและทีมงานถ่ายทำจาก CTV Thailand เราขอนำภาพช็อตเด็ดมุมสวยท่าฟ้อนงามของขบวนแห่บุญบั้งไฟอำเภอศรีบุญเรืองประจำปี 2561 มาฝากท่านผู้ชมกันนะครับโดยทางเราจะขอตัดต่อเป็น2 ตอนทำเป็นไฮไลท์ภาพสั้นๆสลับไปมาเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูเปรียบเทียบกันว่าลีลาสะบัดลวดลายสวยงามอ่อนช้อยอลังการของคณะขบวนแห่ใดทำได้ตระการตากว่ากันในสายตาของท่านผู้ชมซึ่งตอนแรกทางเราขอใช้ดนตรีบรรเลงโดยอาจารย์สินแสแชมป์เดี่ยวพิณแห่งประเทศไทยเป็นผู้บรรเลงและสำหรับตอนที่2ก็จะเป็นการบรรเลงโดยอาจารย์ฉลองปรมาจารย์เทพเจ้ามือพิณแห่งเมืองอีสานจะเป็นผู้บรรเลงนะครับลองดูให้จบแล้วให้คะแนนกันดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและช่วยกรุณาคอมเมนต์มาด้วยว่าท่านชื่นชอบตอนใดทั้งภาพและเสียงดนตรีเป็นที่สุดกันด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา CTV Thailand ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าชมไฮไลท์ของบุญบั้งไฟอำเภอศรีบุญเรืองประจำปีพศ 2561 ได้ณบัดนี้ครับ